โบนัสวนจับได้ยืนตรงนี้ได้เห็นจับได้ไม่เป็นไรจับไว้จะจอดแล้วเนี่ยบนนั้นคนขับเรืออยู่ข้างบนอย่าพึ่งเขาบอกไปลูกไปโอ้มีน้ำพุ่งด้วยโบนัสมีชูชีพด้วยข้างบนเป็นร้านกาแฟบอกมันไม่เหนื่อยพ่อเจ้าผมโดนอุ้ม
ไม่ไหวแล้วเดี๋ยวนะดีนะ แล้วอันนี้ตัวอะไรลูกคุณนัทอันนี้อะไรเนี่ยอะไรลูก ที่มันเป็นขนมมาเป็นร่อง ข้างบนเป็นร้านกาแฟลูกเป็นร้านกาแฟข้างล่างไม่เป็นอะไรแต่ข้างบนเป็นร้านกาแฟไอศครีมกิฟแล้วก็หยับมาเดินดูก่อนดิ เดินดูก่อนค่ะลูกเดินดูก่อน เอาอะไรไปฝากยายดิไปสั่งไอติมไหม 120 บาทน้ำเหรอเอาน้ำอะไรรุ่นน้ำนี่ น้ำอยู่ด้านนี้ลูกแล้วเอาน้ำเลยเอาน้ำเลย ตัวนู้น15 บาท พ่อเอาลิโพกันเลยครับแม่ไปรับปิดตู้ลูกนี่เอาน้ำเลย มีน้ำอะไรด้วย น้ำเป๊ปซี่เย็นๆเหรอ มีเป๊ปซี่ด้วย นี่ไง มีกระป๋องมัน กระป๋องให้มาหรอ มันอันนี้ เอาถือดิอันนี้อะไรลาบูบู ไม่น้องอะไรเบบี้ชี 216 บาทจ้า ไม่เอาหรอก ไปจับ นี่ได้เปล่าแล้วค่ะ4 โมงเลยนะมึง รับหลอดไหมคะ ก็ได้แวะไปหายายยายไปทำโทรศัพท์ให้ 15 บาทค่ะ บ้านอาทิตย์ของ รับหลอดไหมคะ เอาเลย ไหนชี้ ไซส์ L เนี่ยสั่งรีบสั่งดิ ใส่เอ็ม กินไอติมไอศครีมก่อนลูก อันนี้พ่อถือให้ไปไปลิปโพนี่บิงซูน้ำแข็งใสแม่บิงซู